หนูชื่อซูเปอร์เกิร์ลเจ้าหญิง คือปล่อยพลังขึ้นเต่าได้ไหมครับ แต่พลังขึ้นเต่าได้ค่ะ ทำซิ ฮาเบฮ่า ขออีกรอบนึงเอาออกแรง ฮาเบฮ่า ๆ เก่งมากเลยซูเปอร์เกิร์ลปล่อยพลังขึ้นเต่าเด้อเหรอ ได้ ซูเปอร์เกิร์ลปล่อยขึ้นเต่าเด้อเหรอครับ ได้ค่ะ